หมานอยู่ครับ2 ตัวครับผมนี่ครับหมานครับหมานอยู่ตัวนกเขาได้นกขุมมาตัวแรกครับเลิกงานเต็มข้อครับผม2 ตัวครับผมปล่อยฝ่ายจัด2 ตัวเลยครับ